สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กชิฟฟ่อนกล้วยหอมค่ะสูตรเค้กชิฟฟ่อนกล้วยหอมนุ่มๆหอมๆทำง่ายไม่ยุ่งยากค่ะวิธีการทำเหมือนกับเค้กชิฟฟ่อนทั่วไปแค่ใส่เนื้อกล้วยหอมสุกงอมลงไปเราก็จะได้เค้กชิฟฟ่อนกล้วยหอมนุ่มๆอร่อยๆไว้ทานกันค่ะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกก็มาเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะจากอบที่อุณหภูมิ150องศาก็จะวอร์มเตาไว้ที่160องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะสูตรนี้จะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงเป็นน้ำตาลที่เราทานกับเฉาก๊วยนะคะเขาจะเป็นเม็ดๆค่ะดังนั้นจะนำมากรองผ่านตะแกรงก่อนค่ะเพื่อให้ได้น้ำตาลทรายที่ละเอียดไม่เป็นเม็ดค่ะเสร็จแล้วเราก็จะได้น้ำตาลทรายแดงที่ละเอียดแบบนี้ค่ะต่อไปเราก็จะมาแบ่งชิ้นกล้วยค่ะจะใช้เป็นกล้วยหอม1ลูกน้ำหนักประมาณอยู่ที่110กรัมใช้กล้วยหอมสุกงอมที่ดำๆแบบนี้เลยค่ะกล้วยที่สุกงอมเขาจะมีความหวานอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นสูตรนี้จะใส่น้ำตาลน้อยนะคะถ้าเพื่อนๆชอบหวานก็สามารถเพิ่มน้ำตาลได้ค่ะปอกกล้วยหอมเสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กค่ะจากนั้นนำไปใส่เครื่องปั่นจากนั้นใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปจะใส่30กรัมค่ะตามด้วยเกลือเล็กน้อยจากนั้นใส่นมสดลงไป40กรัมค่ะแล้วก็นำไปปั่นรวมกันปั่นส่วนผสมให้ละเอียดจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะเสร็จแล้วนำไปเทใส่ภาชนะที่เราจะผสมค่ะขั้นตอนต่อไปจะใส่ไข่แดงค่ะแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองค่ะอย่าลืมเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะเมื่อแยกใส่ไข่แดงเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมาใส่ส่วนผสมของไข่แดงต่อค่ะใส่น้ำมันพืชลงไปจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะส่วนผสมเขาจะหอมกล้วยอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นจะไม่ใส่กลิ่นกล้วยนะคะแต่ว่าหากเพื่อนๆอยากจะใส่ก็สามารถใส่ได้ค่ะต่อไปค่ะเราก็จะใส่แป้งและผงฟูค่ะร่อนแป้งและผงฟูลงไปในส่วนผสมค่ะจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วจนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะเมื่อคนส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วเราก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะต่อไปเราก็จะมาตีไข่ขาวค่ะที่เราแยกไว้จำนวน3ฟองค่ะเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวครีมหรือครีมออฟพาท่าหรือหากไม่มีสามารถใช้น้ำส้มสายชูได้ค่ะจากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายค่ะจากแบ่งใส่น้ำตาลทราย3ครั้งนะคะแต่ละครั้งอาจจะให้ห่างกันประมาณ15-20วิหรือจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายค่ะเมื่อทยอยใส่น้ำตาลทรายไปจนหมดเราก็จะตีต่อค่ะจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะต่อไปก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำ30วิเพื่อตัดอากาศค่ะเสร็จแล้วก็จะนำไข่ขาวที่ตีได้นี้ไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะตักไข่ขาวมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยทยอยใส่ไข่ขาว3ครั้งค่ะในการผสมก็ให้เราใช้ตะกร้อมือหรือไม้พายนะคะคนตะร่อมให้เข้ากันค่ะจะคนตะร่อมด้วยตะกร้อมือก่อนค่ะเมื่อใส่ไข่ขาวเสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนตะร่อมให้เข้ากันและจะใช้ไม้พายช่วยในขั้นตอนสุดท้ายค่ะเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดียิ่งขึ้นค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็นำไปตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะถ้วยที่ใช้เป็นถ้วยกระดาษเบอร์3217ค่ะ
ใส่ในปริมาณเกือบเต็มถ้วยนะคะ สูตรนี้จะทำได้ทั้งหมด15ถ้วยค่ะก่อนนำเข้าอบให้เราเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ150องศาค่ะใช้ไฟบนล่างจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะจะใช้เวลาอบอยู่ที่18นาทีค่ะระยะเวลาอาจจะไม่เท่ากันนะคะขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยค่ะเมื่อเค้กสุกแล้วเมื่อเรานำออกมาก็เคาะเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อให้เค้กเสร็จตัวค่ะจากนั้นจะคว่ำเค้กไว้ค่ะแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นเมื่อเค้กเย็นแล้วเราก็มาดูเนื้อเค้กกันค่ะเนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่มฟูแล้วก็หอมกล้วยหอมมากๆค่ะจะเห็นว่าเค้กหน้าไม่ยุบนะคะก้นไม่หดค่ะเนื้อเค้กนุ่มแล้วก็หอมมากๆค่ะหากทิ้งไว้ข้ามคืนเนื้อเค้กเขาก็จะมีความนุ่มแล้วก็ฉ่ำมากขึ้นค่ะหากใครชอบทานเค้กกล้วยหอมหรือชอบทานเค้กที่ไม่มีครีมก็ลองทำเค้กชิฟฟ่อนกล้วยหอมสูตรนี้ดูเนื้อเค้กนุ่มละมุนหอมกล้วยหอมรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะและหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ